ปลาลอยหัวยามเช้าครับว่านแหผมบ่ค่อยถือสีส้มๆเลยเก่งขนาดแล้วสิลองใหม่อยู่บ่หมานเลยมื้อนี้บ่ได้ต้มใส่น้ำหลายๆ